ชอบฟังเสียงรองเท้าบดกับหิมะที่หิมะที่กำลังจะแข็งตัวที่จะกลายเป็นน้ำแข็งอะค่ะคือหิมะที่ตกนานแล้วเนาะความรู้สึกมันจะได้เหมือนเรากำลังเคี้ยวข้าวแตนหรือเคี้ยวโดโซะเลยค่ะ